วัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำรถใหม่ๆจาก HiBoxing นะฮะจากค่าย HiBoxing ซึ่งเป็นค่ายที่อยู่กับเรามานานสำหรับรถในตระกูล Big Foot นะครับ3 ตัวนี้เป็นตัวที่ออกแบบมาใหม่นะครับมีความแข็งแรงทนทานโรงงานท้าให้วิ่งชนได้เลยนะครับวิ่งชนกำแพงวิ่งชนอะไรได้เลยนะครับรถมีความแข็งแรงมากนะครับในราคาที่ต่ำๆเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันนะตัวนี้นะครับเป็น Rampage 1:18นะครับก็จะตัวเล็กหน่อยนะมีรีโมทเป็น 2.4 จิกมาให้เลยนะครับรีโมทสามารถปรับช้าปรับเร็วได้นะครับในกรณีให้เด็กเล่นเราอาจจะปรับมาที่สโลว์นะรถก็จะวิ่งช้านิดหนึ่งนะครับปรับมาทางเขี่ยขึ้นมาทางด้านบนนะครับสวิตช์ตัวนี้ก็จะทำให้รถเร็วขึ้นแรงขึ้นนะฮะดูภายในกันหน่อยนะครับสปีด ESC เป็นแบบรวมมาเป็นเซอร์โวนะครับระบบเซอร์โวสปีดตามมือนะฮะเร่งเบาเร่งช้าได้ตามมือเลยนะครับมีถอยหลังมีเบรกมีถอยหลังแบตเตอรี่เป็นลิฟฟี่นะครับมาพร้อมเล่นเลยมีเครื่องชาร์จมีอะไรมาให้ครบเฟรมนะฮะดูเป็นคาร์บอนนะครับไม่ใช่เป็นพลาสติกแบบถูกๆทั่วไปแข็งแรงมากนะครับตัวนี้1:18นะครับRampageจำไว้เลยครับแล้วมาดูตัว1:12นะครับตัวนี้ Survival MT นะ Survival MT ก็ดูภายในนะเป็นระบบเซอร์โวสปีดคอนโทรลกับรีเซิเวอร์อยู่ในตัวเดียวกันนะครับปีกนกขับ4ล้อนะฮะเป็นขับ4ล้อขับเคลื่อน4ล้อความแข็งแรงทนทานนี่หายห่วงอันนี้เป็น1:10นะครับ Volcano XT ตัวนี้ตัวดุเลย1:10นะครับขับเคลื่อน4ล้อเป็นระบบเพลานะServo Speed Control Battery Stick Pack สามารถที่จะหาใส่ได้ง่ายๆพวกแบตสำรองแบตอะไรต่างๆเรามีเฟรมคาร์บอนนะครับเฟรมเป็นคาร์บอนตัวนี้1:10นะฮะมาพร้อมเล่นเหมือนกันรีโมทสำหรับตัว1:12กับ1:10จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น 2.4 จิกนะครับปรับทริมปรับอะไรได้ Reverse Normal ได้นะครับเดี๋ยวรถทุกตัวนะครับจุดหมุนทั้งหมดเป็นแบริ่งนะเป็นลูกปืนหมดแล้วเพราะนั้นเรื่องความลื่นเรื่องความแรงนี้หายห่วงนะรถทำออกแบบมาดีมีความแข็งแรงเดี๋ยวเราจะไปทดสอบการวิ่งกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันดู